ปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่างมีความมหัศจรรย์จนดูเหมือนไม่ใช่เรื่องจริงนี่คือบางปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งและไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ในโลกของเรา 1. ทะเลโฟมซีในรัฐนิวเซาท์เวลส์นิวเซาท์เวสต์ประเทศออสเตรเลียเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายฝั่งโดยโฟมทะเลเกิดจากคลื่นที่ซัดไปมาบนผิวทะเลที่มีความเข้มข้นของสารอินทรีย์สูงเช่นเกลือสาหร่ายและสารอินทรีย์ต่างๆที่ถูกตีจนกลายเป็นฟองละเอียดคล้ายฟองนมขนาดใหญ่เกิดจากคลื่นซัดเข้าหาชายฝั่งพร้อมกับสารอินทรีย์ในน้ำเช่นสาหร่ายและเกลือสร้างโฟมที่หนาทึบคล้ายปุยเมฆซึ่งบางครั้งสูงมากจนดูเหมือนภูเขาหิมะที่ลอยได้ 2. ลาวาสีน้ำเงินเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจและหายากโดยเกิดขึ้นที่ภูเขาไฟคาวาอิเจนในประเทศอินโดนีเซียลาวาสีน้ำเงินนี้ไม่ได้เป็นลาวาจริงๆที่มีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินแต่เป็นตัวไฟสีฟ้าที่ลุกโชนช่วงเหนือแม่น้ำลาวาที่พุ่งออกจากภูเขาไฟในยามค่ำคืนทำให้ดูเหมือนลาวาสีน้ำเงินไหลออกมาจากภูเขาไฟเปลวไฟสีน้ำเงินนี้มีอุณหภูมิสูงถึง600องศาเซลเซียสและลาวามีความร้อนเกิน 1,000 องศาเซลเซียส 3. พายุทอร์นาโดเพลิงหรือที่เรียกอีกชื่อว่าไฟหมุนเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากและรุนแรงเกิดขึ้นเมื่อไฟที่ลุกไหม้บนพื้นดินถูกลมหมุนยกขึ้นไปในอากาศสร้างเป็นพายุไฟที่หมุนตัวอย่างน่ากลัวลักษณะเหมือนพายุทอร์นาโดที่ประกอบด้วยเปลวไฟแรงลมและความร้อนมหาศาล 4. ดอกไม้ผลึกน้ำแข็งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาชมได้ยากเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มีความเย็นจัดโดยน้ำในแหล่งน้ำหรือพื้นที่บางส่วนแข็งตัวอย่างรวดเร็วและก่อตัวเป็นโครงสร้างคล้ายดอกไม้ที่งดงามและเปราะบางครั้งดูเหมือนกลีบดอกไม้ผลึกน้ำแข็งที่วางอยู่บนพื้นผิวน้ำหรือแผ่นน้ำแข็ง 5. วงธัญพืชเป็นปรากฏการณ์ที่ปรากฏเป็นลวดลายซับซ้อนบนแปลงธัญพืชเช่นข้าวสาลีข้าวบาเล่หรือข้าวโพดโดยพืชในบริเวณดังกล่าวถูกทำให้แบนราบในลักษณะเฉพาะที่มักเป็นวงกลมเรขาคณิตหรือรูปแบบที่น่าสนใจลวดลายมีตั้งแต่วงกลมธรรมดาไปจนถึงรูปเรขาคณิตซับซ้อนเช่นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์หรือรูปแบบที่คล้ายสัญลักษณ์จากวัฒนธรรมโบราณมีรายงานว่าวงธัญพืชมักปรากฏในช่วงข้ามคืนและไม่มีใครเห็นกระบวนการเกิดปรากฏการณ์นี้ยังคงเป็นปริศนาที่ดึงดูดความสนใจจากนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยและผู้ที่หลงใหลในเรื่องลึกลับทั่วโลก 6. ทะเลดวงดาว Sea of Star เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงามและน่าทึ่งซึ่งเกิดจากการเรืองแสงของสิ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำทะเลทำให้ผิวน้ำดูเหมือนเต็มไปด้วยดวงดาวที่ระยิบระยับในยามค่ำคืนสาเหตุของปรากฏการณ์ทะเลดวงดาวเกิดจากแพลงก์ตอนเรืองแสง Bioluminescent Plankton หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเช่น Dinoflagellates ซึ่งสามารถเรืองอแสงได้เมื่อถูกกระตุ้นเช่นจากการเคลื่อนไหวของน้ำคลื่นหรือการสัมผัสปรากฏการณ์นี้มักพบในบริเวณที่มีน้ำทะเลใสและปราศจากมลพิษทำให้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวและช่างภาพ 7. หินเดินได้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ลึกลับและน่าทึ่งซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณที่ราบแห้งอย่าง Restrict ในอุทยานแห่งชาติเดทวัลเล่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาหินเหล่านี้ดูเหมือนเคลื่อนที่ได้เองโดยทิ้งรอยลากยาวไว้บนพื้นดินแต่ไม่มีใครเห็นการเคลื่อนไหวของมันโดยตรง 8. ไฟใต้ดินที่เบอร์นิงเมาเทนหรือชื่อท้องถิ่นว่า Mount Vincennes เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งและเกิดขึ้นได้ยากตั้งอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียเป็นแหล่งไฟใต้ดินที่ลุกไหม้มานานกว่า 6,000 ปีทำให้สถานที่นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นไฟใต้ดินที่เผาไม่ยาวนานที่สุดในโลก 9. ทะเลสาบชมพูพิงค์เลคเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งโดยทะเลสาบเหล่านี้มีน้ำเป็นสีชมพูสดใสหรือสีชมพูอ่อนเกิดจากกระบวนการทางชีวภาพและเคมีที่เกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์และแร่ธาตุในน้ำทะเลสาบชมพูส่วนใหญ่เกิดจากแบคทีเรียเฮโลแบคทีเรียและสาหร่ายดูโนลีเอลซิลีเนอร์ซึ่งผลิตสารสีแดงหรือสีชมพูเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เค็มจัดทะเลสาบชมพูพบได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลกและมักเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว 10. คลื่นน้ำแข็งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคลื่นน้ำทะเลหรือทะเลสาบที่มีอากาศหนาวเย็นจัดกลายเป็นน้ำแข็งขณะเคลื่อนตัวคลื่นเหล่านี้มักดูเหมือนถูกหยุดเวลาและสร้างภาพที่งดงามและแปลกตาคลื่นน้ำแข็งมีลักษณะเป็นเกลียวคลื่นที่หยุดนิ่งหรือบางครั้งมีลวดลายเป็นชั้นซ้อนคล้ายหลอนคลื่นเกิดจากน้ำทะเลหรือน้ำในทะเลสาบที่เย็นจัดจนแข็งตัวขณะคลื่นยังคงเคลื่อนที่คลื่นน้ำแข็งอาจมีสีขาวน้ำเงินหรือเขียวขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของน้ำและแสงที่สะท้อน 11. แม่น้ำสองสีเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อแม่น้ำสองสายหรือมากกว่าที่มีคุณสมบัติน้ำแตกต่างกันไหลมาบรรจบกันและยังคงรักษาความแตกต่างของสีไว้ได้เป็นระยะทางหนึ่งก่อนจะผสมกันเป็นเนื้อเดียวน้ำจากแม่น้ำแต่ละสายอาจมีสีที่ต่างกันเช่นสีน้ำตาลจากตะกอนดินและสีฟ้าหรือเขียวจากน้ำใสสะอาดลักษณะนี้ทำให้ดูเหมือนแม่น้ำสองสีแบ่งแยกชัดเจน
เป็นภาพที่งดงามและดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวและผู้ที่หลงใหลในธรรมชาติตัวอย่างแม่น้ำสองสีที่มีชื่อเสียงแม่น้ำอเมซอนและแม่น้ำริโอเนโกรบราซิลแม่น้ำอเมซอนมีสีน้ำตาลจากตะกอนดินขณะที่แม่น้ำริโอเนโกรมีสีดำสนิทจากอินทรียวัตถุที่ย่อยสลายความแตกต่างนี้ทำให้เกิดเส้นแบ่งสีที่เห็นได้ชัดเจนแม่น้ำเซาและแม่น้ำอาร์กติกเรดแคนาดาสีของแม่น้ำแตกต่างกันชัดเจนด้วยเฉดสีฟ้ากับสีเขียวมรกต 12. ดินแดนแห่งสายฟ้านิรันดร์เป็นชื่อที่ใช้เรียกปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่ทะเลสาบมาราไคโบในประเทศเวเนซุเอลาโดยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดฟ้าผ่าอย่างต่อเนื่องเกือบตลอดทั้งปีจนกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีฟ้าผ่ามากที่สุดในโลก 13. รุ้งหมอกเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งและหาชมได้ยากลักษณะคล้ายกับรุ้งกินน้ำที่เกิดจากแสงหักเหในละอองน้ำแต่เกิดขึ้นในบริเวณที่มีหมอกหรือเมฆหมอกแทนจึงมีสีที่จางและอ่อนกว่าบางครั้งดูเหมือนเป็นโครงสร้างโปร่งใสหรือเป็นรุ้งสีขาวเรียกว่าไวท์เรนโบว์หรือโกสต์เรนโบว์สถานที่และเวลาที่พบรุ้งหมอกพบได้ในพื้นที่ที่มีหมอกหนาเช่นบริเวณภูเขาทะเลสาบชายฝั่งหรือทุ่งหญ้า 14. นิ้วน้ำแข็งแห่งความตายเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกและหาชมได้ยากเกิดขึ้นในทะเลน้ำแข็งเช่นบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้มีลักษณะเป็นท่อน้ำแข็งที่ยื่นลงจากใต้แผ่นน้ำแข็งในทะเลลักษณะเหมือนนิ้วน้ำแข็งที่จุ่มลงสู่ก้นทะเลและอาจฆ่าชีวิตสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่สัมผัสมันชื่อเรียกนี้สะท้อนถึงลักษณะของปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนนิ้วน้ำแข็งที่แผ่พลังความเย็นไปยังสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลเมื่อสัมผัสกับนิ้วน้ำแข็งสิ่งมีชีวิตจะถูกแช่แข็งอย่างรวดเร็วเป็นภาพที่ดูทั้งงดงามและน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน 15. เมฆม้วนโรคลาวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาชมได้ยากมีลักษณะเป็นก้อนเมฆแนวยาวที่ดูเหมือนท่อหรือม้วนใหญ่ๆบนท้องฟ้าโดยมักเกิดในสภาพอากาศเฉพาะเจาะจงลักษณะของเมฆม้วนสร้างความตื่นตาตื่นใจและความลึกลับให้ผู้ที่พบเห็นเนื่องจากมันดูคล้ายกับคลื่นยักย้ายในอากาศที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม 16. พายุสายฟ้าภูเขาไฟ Volcanic Lightning เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจและหาชมได้ยากเกิดขึ้นระหว่างการปะทุของภูเขาไฟโดยมีฟ้าผ่าหรือสายฟ้าแลบที่ปรากฏขึ้นในกลุ่มเท่าภูเขาไฟที่พวยพุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศลักษณะของมันสร้างภาพที่ดูน่ากลัวและน่าประทับใจในเวลาเดียวกันตัวอย่างพายุสายฟ้าภูเขาไฟที่มีชื่อเสียง 1. ภูเขาไฟอายาฟาลากุโจโลอิเจเฟลยอเคอร์ไอแลนด์ 2010 การปะทุครั้งใหญ่พ่นเท่าภูเขาไฟสูงสู่ชั้นบรรยากาศพร้อมฟ้าผ่าอันน่าทึ่ง 2. ภูเขาไฟชิเลเชเทนชิลี 2008 พายุสายฟ้าครั้งนี้ถูกบันทึกไว้ในภาพถ่ายที่โด่งดังไปทั่วโลก 3. ภูเขาไฟทาอันทอลฟิลิปปินส์ 2020 การปะทุสร้างพายุสายฟ้าในกลุ่มเท่าภูเขาไฟที่น่าตื่นตา 17. แสงเหนือออโรราบอริเอลิสเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงามที่สุดในโลกเกิดขึ้นในบริเวณขั้วโลกเหนือและพื้นที่ใกล้เคียงแสงนี้ปรากฏเป็นแสงหลากสีที่เต้นระบำบนท้องฟ้ายามค่ำคืนโดยมีสีที่มักพบเช่นเขียวชมพูแดงม่วงน้ำเงินและบางครั้งมีการเปลี่ยนสีในเวลาเดียวกัน 18. รุ้งไฟ Fire Rainbow หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ Circumhorizontal Arc เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หายากและน่าตื่นตาตื่นใจเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบกับผลึกน้ำแข็งในก้อนเมฆทำให้เกิดแถบสีรุ้งที่ดูเหมือนเปลวไฟเต้นระบำบนท้องฟ้าแม้ว่าชื่อจะมีคำว่าไฟแต่ปรากฏการณ์นี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับไฟแต่อย่างใด 19. แสงแห่งมาฟาเลสหรือไฟมาฟาเป็นปรากฏการณ์ลึกลับที่ปรากฏในบริเวณทะเลทรายใกล้เมืองมาเฟอร์รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาแสงเหล่านี้มีลักษณะเป็นจุดไฟสีขาวสีเหลืองหรือบางครั้งเป็นสีแดงและเขียวลอยอยู่เหนือพื้นดินและมักจะกระพริบเคลื่อนที่หรือแยกออกเป็นดวงเล็กๆสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นลักษณะของแสงแห่งมาฟา 1. สีและลักษณะของแสงส่วนใหญ่เป็นแสงสีขาวหรือเหลืองบางครั้งปรากฏเป็นสีแดงน้ำเงินหรือเขียว 2. การเคลื่อนไหวแสงมักจะลอยนิ่งๆหรือเคลื่อนที่ไปมาและบางครั้งแยกตัวออกเป็นหลายดวง 3. เวลาที่ปรากฏส่วนใหญ่ปรากฏในเวลากลางคืนโดยเฉพาะในวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง 20. เมืองสะท้อนบนท้องฟ้าหรือที่เรียกกันว่าแฟตโมแกนเนอร์เป็นปรากฏการณ์ทางแสงหายากที่ทำให้เราเห็นภาพลวงตาของเมืองลำเรือหรือวัตถุอื่นลอยอยู่บนท้องฟ้าเกิดจากการหักเหแสงในชั้นบรรยากาศที่มีความหนาแน่นแตกต่างกันโดยเฉพาะในบริเวณที่อากาศร้อนและเย็นชนกันตัวอย่างปรากฏการณ์เมืองสะท้อนบนท้องฟ้าที่มีชื่อเสียง 1. เมืองสะท้อนที่จีนเชนดองไชน่าบริเวณชายฝั่งเมืองชานตงนักท่องเที่ยวมักรายงานว่าพบเห็นภาพลวงของเมืองที่ดูเหมือนอยู่กลางอากาศ 2. ปราสาทลอยน้ำในอิตาลี
ภาพลวงตาของโครงสร้างปราสาทบนผืนน้ำที่ปรากฏในทะเลอิตาลีสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็น 3. เรือผีลอยฟ้า Flying Demon บางครั้งภาพของเรือที่ลอยอยู่กลางอากาศในทะเลถูกเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์แฟร์เทนมอร์แกนเนอร์ทั้งหมดนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ดูเหมือนไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงนั้นสะท้อนถึงความงดงามและความลึกลับของโลกใบนี้หลายครั้งสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานั้นดูราวกับหลุดออกมาจากโลกแห่งจินตนาการต่อไปนี้คือบางปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งจนเหมือนไม่ใช่เรื่องจริง